ขอบคุณพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงรักเรา 저희를 죄에서 구원하여 주시고 하나님의 자녀 삼아 주신 그 크신 사랑을 인하여 감사를 드립니다. ขอบคุณสำหรับความรักและพระคุณอันยิ่งใหญ่ที่พระองค์ทรงช่วยเราให้รอดจากบาป 저희를 구원하여 주셔서 인생의 참된 의미와 목적이 무엇인지를 알게 하여 주셨습니다. หลังจากที่เราได้รับความรอดพระองค์ทรงทำให้เรารู้ว่าเป้าหมายชีวิตของเราคืออะไร 우리의 삶을 너무나 아름답게 바꿔주시고 우리의 삶을 너무나 가치 있게 바꾸어 주신 것 감사드립니다. ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงเปลี่ยนชีวิตให้เราเป็นชีวิตที่มีคุณค่าและเป็นชีวิตที่งดงาม 우리의 남은 삶을 더욱 주님을 닮아 가는 삶을 살기를 원합니다. ช่วงชีวิตที่เหลือของเราอยากใช้ชีวิตให้เหมือนกับพระเจ้ามากยิ่งขึ้น 하나님을 더욱 기뻐하며 하나님께 기쁨 드리는 삶을 살 수 있도록 도와주시옵소서. ขอพระเจ้าทรงช่วยให้เราใช้ชีวิตโดยให้พระเจ้าพอพระทัยมากยิ่งขึ้นด้วยเถิด 하나님, 오늘 이 시간을 통해서 각자에게 필요한 말씀을 더하여 주시기를 기도드립니다. ในช่วงเวลานี้ขอพระเจ้าทรงมอบพระชนะที่จำเป็นให้แก่แต่ละคนด้วยเถิด 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. เราอธิษฐานในนามองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักเรา 아멘. 네, 함께 성경 찾겠습니다. เรามาเปิดหาพระคัมภีร์ด้วยกันนะคะ 여호수아 2장입니다. โยชูวาบทที่2ค่ะ 여호수아 2장입니다. โยชูวาบทที่2ค่ะ 여호수아 2장 1절 여호수아 2장 1절 말씀을 찾으셨으면 함께 읽겠습니다. โยชูวาบทที่2ข้อที่1ถ้าเปิดเจอแล้วเราจะอ่านด้วยกันนะคะ ต่อมาโยชูวาบุตรนูนส่งชาย2 คนจากเมืองชิตทีม เป็นการลับไปสอดแนม กล่าวว่าจงไปตรวจดูแผ่นดินนั้น โดยเฉพาะเมืองเยริโค เขาทั้ง2ก็ไป เข้าไปในบ้านของหญิงโสเพณีคนหนึ่งชื่อราหับ และพักอยู่ที่นั่น 우리는 지난 시간부터 이 여호수아에 대해서 함께 배우고 있습니다. ตั้งแต่ชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับโยชูวากันมาอย่างต่อเนื่องค่ะ 이 여호수아는요, 이 모세를 이어서 세워진 이스라엘의 새로운 지도자였죠. โยชูวานะคะเป็นผู้นำคนใหม่ของอิสราเอลที่สืบทอดตำแหน่งต่อมาจากโมเสสค่ะ 40년 동안 광야 생활을 마친 이스라엘 백성들을 이제 약속의 땅 가나안 땅으로 이끌어 들인 바로 지도자였습니다. โยชูวานะคะเป็นผู้นำคนใหม่ที่นำอิสราเอลเข้าสู่ดินแดนคานาอันแห่งพันธสัญญา หลังจากใช้ชีวิตในถิ่นทุรกันดารมาเป็นเวลา40 ปีค่ะ 이 예수님의 이름하고 똑같은 분이 신약 성경에도 나오시죠? และโยชูวานะคะมีชื่อเหมือนกับพระเยซูใช่ไหมคะ 바로 예수님은요, 이 여호수아와 이름이 같은 분이셨습니다. โยชูวานะคะเป็นผู้ที่มีชื่อเหมือนกับพระเยซูค่ะ 바로 이 여호수아는 히브리어로 그리고 예수는 헬라어로 여호와는 구원이시다라는 뜻을 가지고 있는 이름입니다. โยชูวาเป็นชื่อในภาษาฮิบรูส่วนเยซูเป็นชื่อในภาษากรีกทั้งสองชื่อมีความหมายเหมือนกันว่าพระยาเวทรงเป็นความรอดค่ะ 여러분 모세는요, 이 율법을 상징하죠. โมเสสนะคะเป็นสัญลักษณ์ของธรรมบัญญัติค่ะ 이 모세는 율법서라고 불리우는 모세 오경을 기록한 분입니다. โมเสสนะคะเป็นผู้ที่บันทึกพระคัมภีร์5 เล่มแรกค่ะ 그리고 그 하렘 그것을 5권의 성경책을 율법책이라고도 부릅니다. และ5 เล่มแรกที่โมเสสบันทึกนะคะสามารถเรียกอีกอย่างได้ว่าเป็นหนังสือแห่งธรรมบัญญัติค่ะ 또 시내산에서 10계명을 하나님의 계명을 받아온 사람이기도 했습니다. และโมเสสนะคะเป็นผู้ที่ได้รับธรรมบัญญัติจากพระเจ้าที่ภูเขาซีนายค่ะ 우리는 모세라고 하면 우리는 율법을 떠올리게 됩니다. เมื่อเราเรียกคำว่าโมเสสมันก็จะมีคำว่าธรรมบัญญัติผุดขึ้นมาในหัวเราค่ะ 바로 모세는요, 그 이름은 율법을 상징하고는 합니다. โมเสสนะคะเป็นสัญลักษณ์ของธรรมบัญญัติค่ะ 그리고 여호수아, 이 여호수아는 구원이다, 여호와는 구원이다 하는 예수님을 상징하죠. และโยชูวานะคะมีความหมายว่าความรอดใช่ไหมคะโยชูวาก็เลยเป็นสัญลักษณ์ของพระเยซูค่ะ 여러분 율법은요 선합니다. 율법은 거룩합니다.
ธรรมบัญญัตินะคะเป็นความยุติธรรมแล้วก็เป็นความบริสุทธิ์ค่ะ 이 율법은 거룩하고 선하지만 우리 사람을 천국으로 데리고 갈 수는 없어요. ธรรมบัญญัตินะคะเป็นสิ่งที่บริสุทธิ์แล้วก็เป็นความยุติธรรมแต่ไม่สามารถนำเราขึ้นสู่สวรรค์ได้ค่ะ 모세가 가나안까지는 이스라엘 백성들을 잘 인도했지만 그 가나안 앞까지죠. 그 앞까지만 잘 인도하고 가나안까지는 인도하지 못했습니다. โมเสสนะคะนำอิสราเอลไปจนถึงหน้าแผ่นดินคานาอันนะคะแต่อยู่ได้แค่ข้างหน้าเท่านั้นไม่สามารถนำเข้าไปในคานาอันได้ค่ะ 이렇듯 율법은요. 이 사람을 예수님께로 인도하지만 율법은 사람을 천국에 가도록 하지는 못하는 겁니다. เช่นเดียวกันนะคะธรรมบัญญัติจะนำผู้คนไปหาพระเยซูแต่ไม่สามารถนำพวกเขาไปสู่สวรรค์ได้ค่ะ 우리가 구원받은 것은 행위에서 아니고 믿음으로 예수님을 믿음으로 구원받은 것이죠. ทำให้เรารู้ได้ว่าความรอดนะคะไม่สามารถรับได้ด้วยการกระทำแต่รับได้ด้วยความเชื่อในพระเยซูคริสต์เท่านั้นค่ะ 율법은 죄를 깨닫게 하고 율법은 우리가 예수님이 필요하다는 것을 알게 합니다. ธรรมบัญญัตินะคะทำให้เรารู้จักบาปและทำให้เรารู้ว่าเราจำเป็นที่จะต้องมีพระเยซูค่ะ 천국은 율법을 잘 지켜서 갈 수 있는 곳이 아닙니다. 천국은 오직 예수님을 믿음으로 들어갈 수 있는 곳입니다. สวรรค์นะคะไม่ใช่ว่าจะไปได้ด้วยการรักษาธรรมบัญญัติเป็นอย่างดีนะคะ แต่สวรรค์เป็นสถานที่ที่สามารถเข้าไปได้เพียงแค่เชื่อพระเยซูเท่านั้นค่ะ 우리는 성경에서요 여러 사람들을 배웠습니다. ในพระคัมภีร์นะคะ เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับบุคคลในพระคัมภีร์กันมาเยอะมากใช่ไหมคะ 어떤 이름이 생각나세요? มีชื่อไหนผุดขึ้นมาในหัวบ้างคะ 모세, โมเสส 요호수아, โยชูวา 아브라함, อับราฮัม 이삭, อิสอัก 야곱, ยาโคบ 요셉. โยเซฟ 이 이름들을 가만히 보니까 다 남자들이네요. พอดูชื่อเหล่านี้ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วทั้งหมดเป็นผู้ชายใช่ไหมคะ 이 성경에 기록된 대부분의 사건들은요, 이 남자들을 중심으로 기록이 되어 있습니다. เหตุการณ์ส่วนใหญ่ในพระคัมภีร์นะคะ ถูกบันทึกโดยจะมีผู้ชายเป็นศูนย์กลางค่ะ 우리가 배우고 있는 이 여호수아서도 마찬가지입니다. 이 여호수아서 그 책의 이름부터가 여호수아잖아요. หนังสือโยชูวาที่เรากำลังเรียนอยู่ก็เช่นเดียวกันค่ะ ชื่อของเขาก็คือชื่อของผู้ชายค่ะ 그런데 우리가 오늘 함께 읽었던 여호수아 2장, 이 2장에는요, 이 여자에 관한 이야기입니다. แต่ว่าบทที่2ของหนังสือโยชูวาที่เราอ่านร่วมกันไปในวันนี้ค่ะ บุคคลหลักแล้วก็บุคคลสำคัญนะคะเป็นผู้หญิงค่ะ 이 여호수아가 총 24장으로 되어 있는데 그 중에서 유일하게 여자에 관한 이야기가 나오는 장이에요. เรื่องราวเกี่ยวกับผู้หญิงในหนังสือโยชูวานะคะจะมีเรื่องราวทั้งหมด24 บท แล้วใน 24 บทเนี้ยค่ะคือเรื่องของหญิงโสเภณีคนหนึ่งทั้งหมดค่ะ 그녀의 이름은 라합이었고 그녀의 직업은 기생이었습니다. ชื่อผู้หญิงคนนั้นก็คือราหับและเธอเป็นหญิงโสเภณีค่ะ 오늘 기생 라합을 통해서요 이 교훈을 받아보고자 합니다. วันนี้นะคะเราอยากจะมาร่วมแบ่งปันบทเรียนจากหญิงโสเภณีชื่อราหับค่ะ 이 라합은요 그 이름의 뜻이 풍부하다 이런 뜻을 가지고 있습니다. ชื่อของผู้หญิงราหับนะคะจะมีความหมายว่ากว้างอุดมสมบูรณ์ค่ะ 그런데 우리가 이 2장을 잘 배워보면요 진짜 라합의 믿음이 우동손분하다, 이 풍부하다 하는 것을 우리는 알게 될 겁니다. ถ้าเราเรียนรู้ในบทโยชูวานะคะเราจะรู้ได้ว่าความเชื่อของราหับอะค่ะมีความอุดมสมบูรณ์มากๆค่ะ 우리가 좀 전에 읽었던 여호수아 2장 1절입니다. พระเจ้าที่เราเพิ่งอ่านไปเมื่อสักครู่นะคะโยชูวาบทที่2ข้อที่1ค่ะ 자, 여기 보세요. ลองดูที่นี่นะคะ 이 1절에 보면은 이 2장의 사건에 대한 배경과 등장 인물들이 다 나와 있습니다. ในข้อที่1นี้นะคะได้กล่าวถึงเบื้องหลังของเหตุการณ์และบุคคลในพระคัมภีร์ไว้ทั้งหมดแล้วค่ะ 여기 보니까 눈의 아들 여호수아가 나오죠. ตรงนี้นะคะมีโยชูวาบุตรนูนค่ะ 그리고 또 두 명의 정탐이 나옵니다. และมีชาย2 คน 그
그리고 바로 이런 일이 있었던 장소의 이름은 바로 장소의 이름은 시팀과 그리고 여리고입니다. และสถานที่ที่เกิดเรื่องราวเหล่านี้นะคะจะเป็นชิดทีมกับเยริโคค่ะ 그리고 여기 여자 이름이 하나 나오죠? แล้วก็มีชื่อผู้หญิงหนึ่งคนออกมาค่ะตรงนี้ค่ะ 라합입니다. ราหับค่ะ 하나님 여호수아가 시팀에서 두 명의 정탐을 이제 여리고에 보내게 됩니다. โยชูวานะคะส่งชายสองคนไปสอดแนมที่เมืองเยริโคค่ะ 자, 여기에 시팀이라는 장소가 나와 있습니다. แล้วก็มีชื่อสถานที่ชิดทีมปรากฏออกมาด้วยค่ะ 여호수아가 지금 가나안 땅에 두 명의 정탐을 보내는 이유는 하나님께서 그 땅을 주시겠다 약속하셨잖아요. คือเหตุผลที่โยชูวานะคะส่งชายสอดแนมสองคนเข้าไปสำรวจที่เมืองเยริโคนะคะก็เพราะว่าดินแดนคานาอันนะคะพระเจ้าจะประทานให้กับเขาค่ะ 이 가나안에 살고 있는 사람들은요, 이 죄가 그 당시 가나안에 살고 있는 사람들은 죄가 너무너무 많았어요. เมืองคานาอันนะคะตอนนี้นะคะผู้คนนะคะทำบาปเยอะแยะมากมายค่ะ 이 레위기서를 읽어보셨다면 그 입으로 말하기도 어려운 그런 더러운 죄들을 이 당시 가나안 사람들이 짓고 있었습니다. ถ้าอ่านในวินิตินะคะจะได้รู้ว่าพวกเขานะคะทำบาปที่น่าละอายจนแทบจะไม่อยากพูดออกมาเลยค่ะ 여러분, 이 하나님은 죄를 싫어하시는 분입니다. ทุกคนคะพระเจ้าเป็นผู้ที่ทรงเกลียดชังความบาปค่ะ 하나님은 죄를 미워하세요. พระเจ้าเกลียดชังความบาปค่ะ 하나님은 죄를 반드시 심판하시는 분입니다. และพระเจ้าเป็นผู้ที่จะพิพากษาความบาปอย่างแน่นอนค่ะ 그래서 하나님께서요, 이 가나안 사람들을 진멸하라, 이 진멸하라고 명령하셨습니다. ดังนั้นพระเจ้าจึงทรงบัญชาให้ทำลายคานาอันซึ่งเต็มไปด้วยความบาปค่ะ 이스라엘 백성들에게는요, 이 이스라엘 백성들이 가나안에 들어가는 것은 이제 그 땅을 얻을 수 있는 기쁨의 날이죠. คือถ้าชาวอิสราเอลเข้าไปในแผ่นดินคานาอันและยึดครองมาค่ะ ก็จะเป็นความยินดีแก่ชาวอิสราเอลใช่ไหมคะ 그런데 이스라엘 사람들이 아닌 그 땅에 살고 있는 죄인들에게 그날은 심판의 날이었습니다. แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่ได้เป็นชาวอิสราเอลและทำบาปอยู่ในแผ่นดินคานาอันนั้นนะคะก็จะเป็นวันแห่งการพิพากษาของพวกเขาค่ะ 여러분 예수님께서 이 땅에 다시 오는 날도 똑같아요. เหมือนกับวันที่พระเยซูจะเสด็จกลับมาที่บนโลกใบนี้อีกครั้งค่ะ 구원받은 사람들에게는 예수님이 오시는 그날이 기쁨의 날, 하나님께 상 받는 날, 그날이 되는 겁니다. คนที่ได้รับความรอดนะคะจะเป็นวันที่เป็นวันแห่งความยินดีของพวกเขาและเป็นวันที่พวกเขาจะได้รับบำเหน็จค่ะ 그런데 구원받지 못한 사람들은 그날 심판의 날이에요. สำหรับคนที่ไม่ได้รับความรอดนะคะวันนั้นจะเป็นวันแห่งการพิพากษาของเขาค่ะ 그리고 이 시딤이 나타나 있습니다. ตรงนี้นะคะมีเมืองชิดทีมค่ะ 이 시딤은 어디입니까? เมืองชิดทีมคือที่ไหนคะ 자, 여기 보세요. ลองดูที่นี่นะคะ 여기 시딤은 바로 이스라엘 백성들이 40년 광야를 마치고 이 암몬 땅에 이제 멈춰 있을 때입니다. ที่เมืองชิดทีมนะคะเป็นจุดสุดท้ายที่อิสราเอลพักอยู่ก่อนที่จะข้ามแม่น้ำจอร์แดนไปเข้าสู่ดินแดนคานาอันค่ะ 이제 요단강만 건너면 약속의 땅 가나안에 들어가게 되는 거예요. ถ้าข้ามแม่น้ำจอร์แดนไปนะคะก็จะเข้าสู่ดินแดนคานาอันที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้ค่ะ 자, 조금 더 확대해 봤습니다. เราจะดูแบบชัดเจนนะคะ 바로 이곳이 시딤입니다. ที่นี่นะคะคือเมืองชิดทีมค่ะ 우리 어디를 정탐하려고 했는지 기억나세요? ยังจำได้ไหมคะว่าโยชูวาส่งสายลับไปสอดแนมที่เมืองไหนคะ 자, 따라합니다. พูดตามนะคะ 예리코. เยริโค 자, 따라합니다. พูดตามนะคะ 여리고. เยริโค 이제 바로 이 시딤에서 두 명의 정탐을 여리고로 여호수아가 보낸 거예요. โยชูวานะคะส่งชายสอดแนมสองคนนะคะจากชิดทีมไปสอดแนมที่เมืองเยริโคค่ะ 그런데 이 시딤은요, 이 모압 여자들과 음행의 죄가 있었던 곳이며, 그리고 우상을 숭배하는 그런 영적인 음행이 있었던 장소입니다. คือเมืองชิดทีมนะคะจะมีหญิงชาวโมอับนะคะที่
นับถือรูปเคารพมากกว่านับถือพระเจ้าค่ะ 그냥 여호수아가 2명의 정탐을 보냈다 이렇게만 말할 수도 있었는데 여기에 시딤이라는 지명을 기록해 두셨어요. คือจริงๆโยชูวาสามารถบันทึกได้ว่าโยชูวาส่งไปสอดแนมที่เมืองเยริโคแต่ว่ามีเขียนไว้ด้วยว่าส่งจากชิตทีมไปนะคะ 이 시딤이라는 이름을 써놓은 것은 우리에게 주시고자 하는 교훈이 있기 때문입니다. ที่บันทึกคำว่าชิตทีมไว้นะคะก็เพื่อที่จะให้บทเรียนเราแก่จากชื่อเมืองนี้ค่ะ 이 시딤은요 이제 여리고 그 약속의 땅 가나안으로 들어가기 위해서 가장 마지막 최종 지점이었습니다. คือเมืองชิตทีมนะคะเป็นจุดพักสุดท้ายของชาวอิสราเอลก่อนที่จะข้ามไปแผ่นดินคานาอันค่ะ 그런데 이곳에서 바로 이스라엘이요 이 죄가 있었던 장소이기도 합니다. แต่ว่าสถานที่ชิตทีมเนี่ยนะคะเป็นสถานที่ชาวอิสราเอลนะคะทำบาปไว้หนักมากค่ะ 민수기 자 25장 1절입니다. การดานวิถีบทที่ 25 ข้อที่ 1 ค่ะ 이스라엘이 시딤에 머물러 있더니 그 백성이 모압 여자들과 음행하기를 시작하니라. เมื่ออิสราเอลพักอยู่ในเมืองชิตทีมประชาชนก็เริ่มเล่นชู้กับหญิงชาวโมอับ 이 모압 사람들, 이 모압이라는 나라 사람들은요, 이 하나님이 아닌 우상을 숭배하고 있었습니다. ชาวโมอับนะคะคนประเทศนี้จะถูกเรียกว่าโมอับเป็นผู้คนที่นับถือรูปเคารพมากกว่านับถือพระเจ้าค่ะ 우리 태국은 무엇을 어떤 신을 섬기는 나라예요? แล้วเมืองไทยเราอะครับเป็นเมืองที่นับถือพระองค์ใดอยู่ค่ะ 누구를 섬겨요? นับถือใครคะศาสนาพุทธ 프라푸타 짜오를 섬기죠. นับถือพระพุทธเจ้าค่ะ 그리고요 또 어떤 나라를 가면 이 소를 신으로 여기고 섬기는 나라도 있습니다. จนถึงทุกวันนี้นะคะก็ยังมีบางประเทศที่เขายังนับถือว่าวัวเป็นเทพเจ้าค่ะ 그런데요 이렇게 우상을 섬기는 그곳에 여자들이요 이 죄를 지었습니다. คือเมืองชิตทีมนี้นะคะผู้หญิงนะคะทำบาปค่ะ 이렇게 우상을 섬기는 곳에 그 음행도 함께 있는 경우가 많이 있었어요. เมืองที่มีการนับถือบูชารูปเคารพอะค่ะจะมีการบาปร่วมประเวณีอยู่ด้วยเยอะมากค่ะ 그래서 이 모압 여인들이요 우상 이 다른 신을 섬기기 전에 그리고 이스라엘 백성들에게 우상 숭배를 하기 전에 음행으로 그 이스라엘 사람들을 유혹해 가지고요 그리고 우상 숭배까지 자연스럽게 미혹한 겁니다. ผู้หญิงโมอับนะคะได้ล่อลวงผู้ชายอิสราเอลด้วยการเล่นชู้ก่อนที่จะชวนพวกเขาให้ไปบูชารูปเคารพและหลังจากนั้นก็หลอกลวงให้พวกเขาไปสู่การกราบไหว้บูชารูปเคารพอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ 여기 민수기 25장 2절입니다. การดานวิถีบทที่ 25 ข้อที่ 2 ค่ะ 그 여자들이 그 신들에게 제사할 때에 백성을 청함에 백성이 먹고 그들의 신들에게 절함으로 หญิงพวกนี้ก็ชวนประชาชนให้ถวายเครื่องบูชาต่อพระของพวกนางประชาชนก็กินและกราบไหว้พระของพวกนาง 여러분 하나님이 제일 싫어하는 것이 우상 숭배죠. ทุกคนคะสิ่งที่พระเจ้าทรงเกลียดชังมากที่สุดก็คือการบูชารูปเคารพค่ะ 여기 3절에 보니까요. 이스라엘이 바알브로울에게 부속된지라 여호와께서 이스라엘에게 진노하시니라. 하나님이 화가 나셨습니다. ในข้อที่ 3 นะคะดังนั้นอิสราเอลก็เข้าถือพระบาอันแห่งเปโอและพระยาเวทรงพระพิโรธต่อคนอิสราเอล 이 우상을 섬기는 것은 이 우상에게 부속되었다, 속하게 되었다 그런 의미인 거예요. การนับถือรูปเคารพนะคะก็คือการเข้าถือรูปเคารพค่ะ 음행의 죄, 육체의 음행의 죄를 지었고 두 번째는 바로 영적인 음행의 죄가 있었던 곳입니다. การบูชารูปเคารพนะคะก็คือการล่วงประเวณีนะคะก็เป็นสถานที่ที่มีแต่การล่วงประเวณีแล้วก็การบูชารูปเคารพค่ะ 여러분 이 모압 사람들이 우상을 섬기고 있었습니다. ชาวโมอับนะคะ
นับถือบูชารูปเคารพกันอยู่ค่ะ 여러분 이 우상이 뭡니까? ทุกคนคะแล้วรูปเคารพคืออะไรคะ 우상은 바로 하나님보다 더 사랑하는 것이 바로 우상입니다. รูปเคารพก็คือสิ่งที่รักมากกว่าพระเจ้าค่ะ 자, 따라합니다. พูดตามนะคะ 하나님보다 더 사랑하는 것. สิ่งที่รักมากกว่าพระเจ้า 하나님보다 더 사랑하는 것. สิ่งที่รักมากกว่าพระเจ้า 어떤 사람들은요, 하나님보다 돈을 더 사랑합니다. บางคนนะคะรักเงินมากกว่าพระเจ้าค่ะ 돈이 우상인 거예요. เงินก็จะเป็นรูปเคารพค่ะ 어떤 사람들은 여행을 하나님보다 더 사랑합니다. บางคนรักการไปเที่ยวมากกว่าพระเจ้าค่ะ 바로 여행이 우상인 거예요. การไปเที่ยวก็คือรูปเคารพค่ะ 어떤 사람들은요, 연예인을, 어떤 사람들은 공부를, 어떤 사람들은 일을 하나님보다 더 사랑합니다. บางคนรักคนรักของตนเอง รักการเลี้ยงของตน รักการงานของตนมากกว่าพระเจ้าค่ะ 여러분, 하나님보다 더 사랑하는 것, 그것이 바로 우상 숭배인 거예요. ทุกคนคะสิ่งที่รักมากกว่าพระเจ้าก็คือรูปเคารพค่ะ 근데 이 우상이라는 단어의 뜻은 아니짱, 왕플라우, 헛되다라는 뜻을 가지고 있습니다. แต่ว่ารูปเคารพนะคะมีความหมายโดยในอีกว่าว่างเปล่าอนิจจังไร้ประโยชน์ค่ะ 여러분, 돈 좋아하시죠? ทุกคนชอบเงินใช่ไหมคะ 돈 중요하잖아요. เพราะว่าเงินมันสำคัญใช่ไหมคะ 그런데 하나님보다 더 사랑하는 것은 이 문제가 있는 겁니다. แต่ปัญหาก็คือรักมากกว่าพระเจ้าค่ะ 여러분 돈 가지고 이 죽으면 돈 가지고 갈 수 있어요, 없어요? เรามีเงินอยู่แต่ว่าเมื่อเราตายแล้วเราเอาเงินไปด้วยได้ไหมคะ 마이다 가지고 갈 수 없는 거예요. ไม่สามารถเอาไปด้วยได้ค่ะ 그래서 왕불나온 거예요. มันเลยว่างเปล่าค่ะ 이 하나님과 함께한 것, 하나님과 함께한 것만이 영원히 나의 것입니다. แต่ว่าสิ่งที่อยู่กับพระเจ้าชั่วนิรันดร์นะคะเป็นสิ่งชั่วนิรันดร์ค่ะ 하나님과 관계된 것만이 영원히 나의 것이고 나머지는요 다 왕플라우 주님 앞에 갈 때 가지고 갈 수 없는 거예요. สิ่งที่เกี่ยวข้องแล้วก็มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าเท่านั้นถึงจะมีอยู่ชั่วนิรันดร์นอกจากที่เกี่ยวกับพระเจ้านะคะว่างเปล่าไร้ประโยชน์อนิจจังค่ะ 그래서요 이 하나님보다 더 우상을 사랑하는 것 이것은 하나님 앞에 죄입니다. สิ่งที่เรารักมากกว่าพระเจ้าและเคารพมากกว่าพระเจ้าค่ะเป็นรูปเคารพในสายพระเนตรของพระเจ้าค่ะ 모든 것을 다 하나님이 주셨는데 하나님보다 이 다른 신을 다른 대상을 더 사랑한다는 건 그건 죄입니다. ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเป็นสิ่งที่พระเจ้าประทานให้ แต่การที่เราไปรักสิ่งอื่นมากกว่าพระเจ้าค่ะ นั่นเป็นบาปต่อหน้าพระองค์ค่ะ 이 성경에 나오는 대표적인 이 신의 이름이 두 신의 이름이 있어요. 성경에 나오는 대표적인 우상의 이름이 있습니다. คือในพระคัมภีร์ค่ะมีแบบอย่างแล้วก็ตัวอย่างของรูปเคารพอยู่สองชื่อค่ะ 자, 따라합니다. พูดตามนะคะ 발, บาอัน 바알. บาอัน 이 발 그리고 아세라. อัสเซรา 이 아세라 신입니다. อาเชลาค่ะ 자, 이 바알은요, 이 세상적인 욕심, 세상에 있는 물질들, 돈 이렇게 부자 되게 해주는 그런 신입니다. เป็นพระที่ให้ความปรารถนาทางโลกไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกายเงินชื่อเสียงเงินทองค่ะ 그리고 아세라는요, 이 쾌락의 신이에요. 세상의 즐거움, 바로 즐거움을 준다. 즐거움을 주는 신이라고 믿었던 그런 우상입니다. อาเชลานะคะเป็นรูปเคารพที่คนเชื่อว่าจะให้ความสนุกสนานความสุขในทางโลกค่ะ 여러분, 바알과 아세라가 진짜 신입니까? ทุกคนคะอาเชลากับบาอันนะคะเป็นพระที่แท้จริงไหมคะ 마이차이. 아니에요. ไม่ใช่ค่ะ 그런데 사람들은요, 그렇게 세상에 있는 부와 세상에 있는 즐거움, 바알과 아세라를 쫓아서 지금도 살아가고 있는 거예요. แต่ว่าแม้กระทั่งผู้คนในสมัยนี้นะคะก็ยังไปนับถืออย่างพระอาเชลาบาอันผู้ให้ความปรารถนาทางโลกอยู่ค่ะ 근데 시딤은 어떤 곳입니까?
แต่ว่าชิดทีมเป็นสถานที่แบบไหนคะ 시딤은 그런 죄가 육체적인 죄와 영적인 죄가 있었던 장소이며 그 육체적인 죄와 영적인 죄가 멈춘 곳이기도 합니다. ชิดทีมนะคะเป็นสถานที่ที่ไม่ดีและไม่ใช่ที่ที่เราควรหยุดอยู่ที่นั่นค่ะ 그곳에서 징계가 있었고 그리고 그들은 돌이키게 됩니다. คือที่สถานที่ชิดทีมนะคะมีการตีสอนลงโทษเกิดขึ้น และพวกเขาก็กลับใจใหม่ค่ะ 거기에서 머물러 있으면 안 됩니다. 이제 그곳에서 출발해야 되는 거예요. 새로운 출발이라는 의미를 가지고 있습니다. ชิดทีมนะคะหมายความว่าเราไม่ควรหยุดอยู่ที่นั่น แต่ให้เราออกเดินทางเริ่มต้นใหม่ค่ะ 여러분, 우리도요, 이 신앙생활을 하다가 이 실수를 할 때도 있습니다. เราทุกคนนะคะก็มีบางครั้งที่สามารถทำผิดพลาดในทางความเชื่อของเราได้ค่ะ 에이, 이왕 베린 몸, 그래, 나 원래 나쁜 사람이지 하고 그 자리에 머물러 있어서는 안 되는 거예요. ก็คือเราจะคิดว่าเราก็เป็นคนชั่วคนบาปแบบนี้ปกติ แล้วเราจะหยุดอยู่แบบนั้นไม่ได้ค่ะ 나는 나쁜 사람이잖아. ก็ฉันเป็นคนไม่ดี 나는 게으른 사람이잖아. ฉันเป็นคนขี้เกียจ 나는 그냥 뭐 세상에서 이렇게 살지 뭐. ก็ใช้ชีวิตอยู่ในโลกแบบนี้ไปนั่นแหละ 이렇게 이 머물러 있고자 하는 마음이 들기도 하는 거예요. มันจะมีบางครั้งที่เรามีจิตใจแบบนี้พูดขึ้นมาค่ะ 그러면 돼요, 안 돼요? แต่เป็นแบบนั้นได้หรือไม่ได้ค่ะ 아니다. 이제 그곳에서 멈춰야 되는 겁니다. คือถ้าเป็นแบบนั้นนะคะ คือเราหยุดอยู่กับที่ค่ะ 하나님이 싫어하는 것을 멈춰야 되는 거예요. เราหยุดอยู่กับสิ่งที่พระเจ้าทรงเกลียดชังค่ะ 그리고 하나님이 가라고 하시는 곳으로 순종해서 나아가야 되는 겁니다. คือเราจะต้องไปในสถานที่ที่พระเจ้าตรัสว่าจงไปค่ะ 여러분, 이 신앙은요, 단순한 겁니다. ทุกคนคะความเชื่อนะคะเป็นสิ่งที่เรียบง่ายค่ะ 이 믿음은 단순한 거예요. ความเชื่อเป็นสิ่งที่เรียบง่ายค่ะ 말씀에 순종하면 되는 겁니다. เพียงแค่เราเชื่อฟังในพระวจนะของพระเจ้าค่ะ 많은 고민할 필요 없죠? ไม่จำเป็นต้องกังวลอะไรเยอะแยะมากมายค่ะ 바로 순종하면 되는 거예요. เพียงแค่เชื่อฟังค่ะ 바로 믿음은 순종인 것입니다. ความเชื่อก็คือการเชื่อฟังค่ะ 여호수아는요, 이 누구를 보냈다고요? โยชูวานะคะส่งใครไปสอดแนมนะคะ 두 명의 정탐꾼을 보냈죠. ส่งชายสอดแนม2 คนไปค่ะ 몇 명이라고요? บอกว่ากี่คนนะคะ 썬콘 맞습니다. 2 คนถูกต้องค่ะ 자, 그런데 이 썬콘이 지금 여리고에 갔는데 이 여리고 성에서 누구 집에 머물렀어요? คือส่งไปสอดแนมที่เมืองเยริโคใช่ไหมคะ แล้วพวกเขาพักอยู่ที่บ้านของใครคะ 라합. 이 라합 집에 머문 겁니다. พักอยู่ที่บ้านของราหับค่ะ 이 라합은요, 기생이었어요. ราหับนะคะเป็นหญิงโสเพณีค่ะ 근데 정탐꾼이 왜 하고 많은 집 중에서 이 라합 집에 들어간 걸까요? คือชายสอดแนม2 คนนั้นนะคะ มีบ้านให้เข้าไปพักมากมาย แต่ทำไมถึงเข้าไปพักบ้านราหับหญิงโสเพณีคะ 이 첫 번째는요, 이 기생집에는 여러 사람들이 왔다가 가는 곳이죠. 여러 정보를 얻을 수 있는 그런 집이었습니다. ประการแรกนะคะ บ้านของหญิงโสเพณีค่ะ จะมีคนเข้าออกเยอะมาก แล้วก็ทำให้สามารถรวบรวมข้อมูลได้เยอะค่ะ 아마 이곳에서는요, 이 술도 마셨을 거예요. และ 술도 마셨을 거예요. 듬라우드어이. แล้วก็จะมีการดื่มเหล้าด้วยค่ะ 그러니까 이곳에서요, 사람들이 여러 이야기를 했을 겁니다. 이 가나안 사람들 마음이 어떤지, 그리고 정치적인 또 군사적인 그런 상황은 어떤지 그런 것들을 이 정보를 얻기 좋은 곳이었을 거예요. บ้านของหญิงโสเพณีนะคะ เป็นสถานที่ที่คนหลายประเภทมารวมตัวกัน พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องต่างๆ เป็นสถานที่ที่ดีในการสืบค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับแผ่นดินคานาอันค่ะ 그리고 그곳에는요, 이 남자들이 오는 것이 자연스러운 곳이었잖아요. 그러니까 이 오해받지 않고 머물 수 있는 그런 곳이기도 했습니다. และประการที่2นะคะ สถานที่นี้ก็จะเป็นที่ที่ผู้ชายมักจะเข้าออกบ่อยๆ จึงสามารถหลบซ่อนโดยที่ไม่ถูกเข้าใจผิดได้ค่ะ 여러분, 이 라합, 기생 라합
라합의 직업이 바로 기생입니다. ราหับนะคะมีอาชีพเป็นโสเภณีค่ะ 바로 창녀죠. 잉소펜입니다. เป็นหญิงโสเภณีหรือเป็นนางบำเรอค่ะ 이 잉소펜이들은요, 이 우상 숭배자기도 했습니다. 아까 모함 여자들도 그 우상 숭배자들이었잖아요. หญิงโสเภณีนะคะมีความหมายเชิงสัญลักษณ์ว่าเป็นผู้บูชารูปเคารพค่ะ อย่างหญิงชาวโมอับก็เป็นผู้บูชารูปเคารพใช่ไหมคะ 매춘행위를 하는 여자라는 그런 의미를 가지고 있어요. และหญิงโสเภณีนะคะมีความหมายว่าเป็นผู้หญิงที่มีพฤติกรรมการขายบริการทางเพศค่ะ 어디 살고 있어요? และเขาอาศัยอยู่ที่ไหนคะ 우리 라합은 어디 살고 있어요? ราหับอาศัยอยู่ที่ไหนคะ 예리코. 이 라합은 여리고에 살고 있죠? ราหับอาศัยอยู่ที่เมืองเยริโคค่ะ 여러분, 여리고는 가나안 땅에 있었습니다. เมืองเยริโคนะคะอยู่ในแผ่นดินคานาอันค่ะ 가나안 사람들은 하나님이 어떻게 하라고 했어요? คือชาวคานาอันนะคะเขาทำอย่างไรกับพระเจ้านะคะ 하나님이 어떻게 하라고 했어요? 가나안 사람들을 คนคานาอันเขาคิดอย่างไรกับพระเจ้าค่ะ 진멸하라, 피팍사, 진멸하라라고 하셨죠. อ๋อขออภัยค่ะ คือพระเจ้านะคะสั่งว่าจะให้ทำลายเมืองคานาอันค่ะ 체메카? ใช่ไหมคะ 그러니까 이 여자 라합은 진멸받아야 될 사람이라는 거예요. และราหับนะคะจริงๆก็เป็นคนที่จะต้องถูกทำลายไปด้วยเหมือนกันค่ะ 그리고 이제 이 여리고 성이 첫 번째로 무너지는 성이었습니다. 바로 이 기생 라합은 첫 번째로 무너질 그 여리고 사람이었어요. คือเมืองเยริโคนะคะจะเป็นเมืองที่จะถูกทำลายเป็นเมืองแรก แล้วก็ราหับนะคะก็เป็นหนึ่งในคนในเมืองนั้นใช่ไหมคะเขาก็เป็นคนที่กำลังจะถูกทำลายค่ะ 그런데 그 직업조차도 너무나 부끄럽고 죄 많은 기생이었던 겁니다. และเธอทำอาชีพที่น่าอับอายค่ะ เธอเป็นหญิงโสเภณีค่ะ 그런데 우리 오늘 이 기생 라합을 배우면서 라합의 풍성한 믿음을 배운다라고 말씀드렸죠. แต่ว่าเราบอกไปแล้วใช่ไหมคะว่าเราจะเรียนเกี่ยวกับหญิงราหับผู้มีความเชื่อที่อุดมสมบูรณ์ค่ะ 여러분 이 여리고는요 큰 성이었어요. เมืองเยริโคนะคะเป็นเมืองที่ใหญ่มากค่ะ 그런데 이곳에 기생이 한 명밖에 없었을까요? คิดว่าจะมีโสเภณีเพียงแค่หนึ่งเดียวในเมืองนี้ไหมคะ 아니 여러 많은 기생들이 있었을 겁니다. จะมีหญิงโสเภณีหลายคนค่ะ 그런데 왜 하필 라합의 집에 들어간 걸까요? แต่ทำไมชายสองคนนั้นถึงไปพักอยู่ที่บ้านของหญิงราหับนี้ค่ะ 기생 집에 남자가 들어가는 것이 의심도 사지 않고 많은 정보를 얻을 수 있었기 때문이다. 네, 맞기도 합니다. เพราะว่าก็เป็นเรื่องจริงที่ว่าบ้านของหญิงโสเภณีค่ะคือสถานที่ที่ผู้ชายสามารถเข้าไปโดยไม่ถูกสงสัย และสามารถหาข้อมูลได้มากมายค่ะ 그런데 이 모든 것 위에 하나님의 인도하심이 있었던 거예요. แต่ว่าพระเจ้าทรงนำทางอยู่ในเรื่องราวเหล่านี้ทั้งหมดค่ะ 바로 하나님께서 이 라합이라는 여자를 만나시기 위해서 하나님이 그 정탐들을 라합의 집으로 보낸 겁니다. เพราะว่าพระเจ้าทรงทำให้สองคนนั้นนะคะได้พบกับหญิงชื่อราหับค่ะ 여러분 우리는 우리의 삶이 그냥 우연히 일어나는 것 같죠? คือชีวิตของเราอะค่ะเรารู้สึกว่าทุกเหตุการณ์มันเหมือนเป็นเรื่องบังเอิญใช่ไหมคะ 하나님의 인도하심이 있는 거예요. คือในเรื่องราวเหล่านั้นนะคะมีการทรงนำของพระเจ้าอยู่ค่ะ 하나님의 계획하심이 있는 겁니다. เป็นแผนการของพระเจ้าค่ะ 하나님은 우리 인생을요 정말 하나님 없으면 너무나 힘든 우리의 인생을 이 드라마로 바꾸시는 분이신 거예요. คือพระเจ้านะคะจะทรงทำให้ชีวิตของเรานะคะเป็นเหมือนละครที่มีความยากลำบากถ้าเราไม่มีพระเจ้าอยู่ในชีวิตค่ะ 여러분 하나님은요 우리가 어떤 마음을 가지고 살아가는지 다 알고 계십니다. คือพระเจ้าทรงรู้ทุกอย่างนะคะว่าเราใช้ชีวิตอย่างไรมีความคิดอย่างไรค่ะ 하나님이 귀를 만드셨는데 우리가 내뱉는 말을 못 들으시겠어요? พระเจ้าทรงเป็นผู้ปั้นหูของเราขึ้นมา พระเจ้าจะไม่ทรงได้ยินเสียงของเราหรอคะ 하나님께서 우리 눈을 만드셨는데 하나님께서 우리가 하는 행동들을 보지 못하시겠습니까? พระเจ้าเป็นผู้ทรงปั้นตาเราขึ้นมา พระเจ้าจะไม่ทรงเห็นการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างของเราหรอคะ 하나님은요 다 보고 계십니다. พระเจ้าทรงมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ 자
시편 94편 9절 말씀입니다. สดุดีบทที่ 94 ข้อที่ 9 ค่ะ 같이 읽겠습니다. อ่านด้วยกันนะคะ พระองค์ผู้ทรงปลุกหู พระองค์จะไม่ทรงได้ยินหรือ พระองค์ผู้ทรงปั้นตา พระองค์จะไม่ทรงเห็นหรือ 귀를 지으신 하나님이요, 우리가 무슨 말을 하는지도 다 듣고 계시고 눈을 만드신 하나님이요, 우리의 하는 행동을 다 보고 계시는 겁니다. พระเจ้าผู้ทรงปลุกหูของเราพระองค์ทรงได้ยินเราทั้งหมด และพระองค์ผู้ทรงปั้นตาเราพระองค์ทรงเห็นสิ่งที่เรากระทำทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ 이 라합이 어떤 마음으로 살아가고 있는지, 라합이 하나님을 찾고 있는지 안 찾고 있는지 하나님은 다 알고 계셨어요. คือราหับอะค่ะใช้ชีวิตอย่างไรแสวงหาพระเจ้าหรือไม่แสวงหาพระเจ้าทรงทราบทั้งหมดค่ะ 그래서 정탐을 라합의 집으로 인도하신 겁니다. ดังนั้นพระเจ้าจึงทรงนำให้ชายสอดแนมทั้งสองนั้นนะคะไปพักอยู่ในบ้านของราหับค่ะ 여호수아 2장 3절입니다. โยชูวาบทที่2ข้อที่3ค่ะ 자, 2장 2절부터 제가 읽어드리겠습니다. บทที่ข้อที่2ถึงข้อที่3อาจารย์จะอ่านให้นะคะ 혹이 여리고 왕에게 고하여 가로되 보소서 이 밤에 이스라엘 자손 몇 사람이 땅을 탐지하러 이리로 들어왔나이다. มีคนทูลกษัตริย์แห่งเยริโคว่านี่แน่มีชายอิสราเอลบางคนเข้ามาคืนนี้ เพื่อจะสอดแนมดูแผ่นดิน 자, 여리고 왕에게 말한 거예요. กษัตริย์แห่งเยริทูลกษัตริย์แห่งเยริโคค่ะ 여러분 여리고 왕도 이스라엘 백성들이 지금 이 가나안으로 오고 있다는 것을 알고 있었을까요? 몰랐을까요? กษัตริย์เยริโคค่ะรู้ไหมคะว่าชาวอิสราเอลกำลังอพยพมาจะยึดครองแผ่นดินคานาอัน 알고 있었어요. รู้ค่ะ 소문이 다 났습니다. ข่าวลือแพร่กระจายค่ะ 홍해바다를 가르고 바다를 가르고 건너온 민족 알고 있었습니다. คือรู้นะคะว่าชาวอิสราเอลเนี่ยค่ะ พระเจ้าทรงนำด้วยการแหวกทะเลแดงให้พวกเขาข้ามผ่านมาค่ะ 그리고 이곳까지 오면서 전쟁을 하면 싸워서 이기고 오는 그들을 알고 있었어요. แล้วก็รู้ว่าชาวอิสราเอลนะคะ ชนะการลบกับกษัตริย์มาก่อนค่ะ 그러니까 여리고도 초비상이었던 겁니다. และกษัตริย์แห่งเยริโคนะคะ ก็คงจะวิตกกังวลมากค่ะ 이제 이스라엘이 여리고 바로 가나안으로 와서 여리고를 쳐들어온 거라는 것을요 다 알고 있었습니다. คือเยริโคเองนะคะก็กำลังอยู่ในสภาพที่เตรียมพร้อมสูงสุดเพราะว่ารู้ว่าชนชาติอิสราเอลกำลังจะข้ามฝั่งมายึดครองเมืองคานาอันค่ะ 그러니까요 이 항상 주시하고 있었기 때문에 이 정탐들이 오는 것도 알 수 있었던 거예요. เพราะว่าคอยจับตาดูสถานการณ์อยู่ตลอดเวลานะคะ จึงรู้ว่ามีผู้สอดแนมเข้ามาในเมืองค่ะ 이 왕 여리고 왕이 이제 이 기생 라합에게 정탐들 어디 있냐 물어보려고 사람들을 보냈습니다. และกษัตริย์แห่งเยริโคนะคะ จึงใช้คนไปสั่งราหับว่าชายสองคนนั้นอยู่ที่ไหน 3절입니다. ในข้อที่3ค่ะ 여리고 왕이 라합에게 기별하여 가로되 내게로 와서 내 집에 들어간 사람들을 끌어내라. 그들은 이 온 땅을 탐지하러 왔느니라. กษัตริย์แห่งเยริโคจึงใช้คนไปสั่งราหับว่าจงส่งคนเหล่านั้นซึ่งมาหาเจ้าในบ้านของเจ้าออกมาให้เรา เพราะพวกเขามาเพื่อจะสอดแนมดูทั่วแผ่นดินนี้ 왕은 알고 있었어요. 그들이 이 온 땅을 탐지하러 왔다. คือกษัตริย์รู้อยู่แล้วนะคะว่าชายสองคนนั้นมาเพื่อจะสอดแนมดูทั่วแผ่นดินนี้ 이제 이스라엘 백성들이 가나안에 들어와서 가나안을 진멸하러 들어왔다는 것을 다 알고 있었습니다. คือรู้ทั้งหมดแล้วนะคะว่าชาวอิสราเอลกำลังจะข้ามแม่น้ำจอร์แดนมาที่เมืองเยริโค 여러분 미얀마에서요 뭐 그런 일은 없겠지만 이 미얀마에서 정탐꾼이 태국에 왔다고 한번 생각해 보죠. ก็คือลองสมมุติว่าถึงแม้จะไม่มีเรื่องแบบนี้นะคะ คือมีชายสอดแนมจากพม่าค่ะมาสอดแนมแผ่นดินประเทศไทยค่ะ 그리고 우리 집에 온 거예요. คือเข้ามาในบ้านของเราค่ะ 그런데 조금 있다가
조금 있다가 그 왕이 보낸 사람들도 우리 집에 온 겁니다. ก็คืออีกสักพักหนึ่งอะค่ะมีคนของกษัตริย์อะค่ะมาบ้านเรา 아까 미얀마에서 온 정탐꾼들이 너무 무서워가지고 이 밥을 달라고 해서 밥을 주고 있었는데 왕이 보낸 사람들도 온 거예요. ก็คือ 미얀마 정탐꾼들이 이 배고프다고 밥을 달라고 해가지고 무섭잖아요. 정탐꾼들이 오니까. 그래서 밥을 좀 주고 있었는데 우리 왕, 태국의 왕이 보낸 사람들도 온 거예요. ก็คือผู้สอดแนมของพม่าค่ะเขากำลังหิวโหยใช่ไหมคะแล้วก็ขอข้าวเรากิน ซึ่งเป็นคนสอดแนมใช่ไหมคะเราก็กลัวเราก็เลยเอาข้าวให้เขากิน แต่ว่าคนของกษัตริย์ประเทศไทยอะค่ะก็มาหาเราด้วยเหมือนกัน 그리고 말하는 거죠. แล้วก็พูดเขาว่า 여기 미얀마 정탐꾼들 왔냐? มีชายสอดแนมจากพม่ามาที่บ้านของเธอหรือไม่ 어디 있냐? อยู่ที่ไหน 여러분 같으면 어떻게 할 거예요? ถ้าทุกคนเป็นอยู่ในสถานการณ์นี้ค่ะทุกคนจะทำยังไงคะ 우리 코명재님 พี่น้องโคมจะทำยังไงคะ 숨겨줄 거예요? 아니면 빨리 신고해야 돼요? จะซ่อนหรือว่าจะรีบรายงานคะว่ามีชายสอดแนมอยู่ในบ้าน 쨍. 우리 동백자매님은요? พี่น้องดงแบกล่ะคะ 자, 그런데요. 참 신기한 일이 일어납니다. แต่ว่ามีเรื่องที่น่าทึ่งค่ะ 4절입니다. ในข้อที่ 4 ค่ะ 같이 읽겠습니다. อ่านด้วยกันนะคะ แต่หญิงนั้นได้ซ่อนชายทั้งสองเสียแล้ว จึงกล่าวว่ามีผู้ชายมาหาข้าพเจ้าจริง แต่พวกเขามาจากไหนข้าพเจ้าไม่ทราบ 여러분, 지금 이 라합이 이 여자가 지금 정탐꾼들을 숨기고 있는 겁니다. ทุกคนคะผู้หญิงราหับคนนี้ค่ะ ซ่อนชายทั้งสองเอาไว้ค่ะ 왜 숨기는 걸까요? ทำไมถึงซ่อนคะ 이 남자들하고 친해요? เป็นเพราะว่าสนิทกับชายทั้งสองนี้หรือเปล่าคะ 아니에요? ไม่หรอคะ 근데 왜 숨기는 거죠? ทำไมถึงช่วยซ่อนคะ 우리 궁금합니다. เราก็สงสัยค่ะ 자, 우리는요. 너무 신기해요. 자, 5절을 보겠습니다. ในข้อที่ 5 ค่ะ 그 사람들이 어두워 성문을 닫을 때쯤 되어 나갔으니 어디로 갔는지 알지 못하되 급히 따라가라 그리하면 그들에게 미치리라 하였으나 เมื่อจะปิดประตูเมืองในเวลาพบค่ำคนเหล่านั้นก็ออกไปแล้ว เขาไปทางไหนข้าพเจ้าไม่ทราบ จงรีบตามเขาไปเถิดคงทันเขา 여러분 지금 보면은 이 여자가요 지금 거짓말을 하고 있습니다. ถ้าดูในข้อนี้นะคะผู้หญิงคนนี้นะคะกำลังโกหกอยู่ค่ะ 거짓말을 하고 있어요. กำลังโกหกอยู่ค่ะ 왜 이 라합이 거짓말을 해서 지금 여기 보는 것처럼요 이 정탐꾼들을 숨기고 또 이 수색대를 따돌리고 있는 걸까요? คือทำไมราหับถึงโกหกและซ่อนชายสองคนนั้นไว้ และเธอกำลังพยายามเบี่ยงเบนจากกลุ่มที่มาไล่ตามให้ออกไปทางอื่นคะ 여러분 이 여자 성격이 어떤 것 같아요? ทุกคนคิดว่านิสัยของผู้หญิงคนนี้เป็นอย่างไรคะ 거짓말장이죠. เป็นผู้หญิงขี้โกหกใช่ไหมคะ 그리고 또요. แล้วก็มีอะไรคะ 아주 대범하죠. กล้าหาญ 그리고 똑똑합니다. และฉลาดค่ะ 이 두 사람을 이 수색대를 따돌릴 정도니까요. 이 연기도 엄청 잘한 것 같아요. คือเขาพยายามเบี่ยงเบนผู้คนไล่ตามตรงเนี้ยค่ะ เขาแสดงเก่งด้วยค่ะ 근데 지금 이 라합은 왜 이렇게 거짓말을 하고 왜 이렇게 연기를 하는 걸까요? แต่ทำไมราหับถึงโกหกและกำลังแสดงอยู่ค่ะ 만약에 걸리면 어떻게 돼요? ถ้า 왕한테 라합이 이런 행동을 한 거를 왕한테 걸리면 어떻게 됩니까? ถ้ากษัตริย์จับได้ว่าราหับกำลังโกหกเธอจะเป็นยังไงคะ 어떻게 돼요? 넌코명재님 뭐라고요? ถูกฆ่าค่ะ 투카 다이시아 치위 체메카 ถูกประหารค่ะ 지금 이 라합은요 처음 보는 적군 처음 만나는 적군 그 적군을 위해서 자기 생명 목숨을 건 겁니다. คือในตอนที่ราหับเห็นทหารมาตามอะค่ะ
สิ่งแรกเลยคือเขาเสี่ยงชีวิตและเสี่ยงตายแล้วค่ะ 그런데 아니 왜 이 사람들을 위해서 목숨을 거는 걸까? 왜 처음 보는 사람들 때문에 목숨을 거는 걸까? 이상하잖아요. แต่มันก็แปลกใช่ไหมคะว่าเธอยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อชายสองคนแปลกหน้านี้ค่ะ 궁금하잖아요. เราก็สงสัยใช่ไหมคะ 누구한테 물어보면 돼요? ถามใครได้คะ 라합한테 물어봐야죠. ต้องถามราหับค่ะ 근데 라합한테 묻지도 않았는데 라합이 먼저 말합니다. คือเราไม่ต้องถามราหับครับราหับพูดเองเลยค่ะ 우리 2장 8절입니다. ในบทที่2ข้อที่8ค่ะ 2장 8절. 두 사람이 눕기 전에 라합이 지붕에 올라가서 그들에게 이르러 เมื่อชายทั้งสองคนยังไม่นอน หญิงนั้นก็ขึ้นไปหาพวกเขาบนดาดฟ้า 라합이 두 정탐을 찾아갔어요. ราหับนะคะขึ้นไปหาชายสองคนนั้นค่ะ 말하되 กล่าวว่า 여자들이 말하는 거 좋아하죠. กล่าว 푸잉첩 쿠이깐. ผู้หญิงชอบพูดคุยใช่ไหมคะ 그래서 말하러 간 걸까요? เป็นเพราะว่าชอบ 말하고 싶어서 간 걸까요? เพราะชอบพูดชอบคุยเลยขึ้นไปหาหรือเปล่าคะ 아니에요. 이유가 있습니다. ไม่ใช่ค่ะมีเหตุผลอยู่ค่ะ 같이 읽겠습니다. อ่านด้วยกันนะคะ กล่าวแก่ชายเหล่านั้นว่าดิฉันทราบแล้วว่า พระยาเวห์ประทานแผ่นดินนี้แก่พวกท่าน ความกลัวพวกท่านครอบงำเรา และบรรดาชาวแผ่นดินก็หวาดกลัวพวกท่าน 이 라합도 소문을 들었어요. 왕처럼 우리 여리고의 왕처럼 이스라엘에 대한 소문을 들은 겁니다. ราหับเองก็ได้ยินข่าวลือของเรื่องราวชาวอิสราเอลเช่นเดียวกับกษัตริย์เยริโคค่ะ 자, 이것이요. 무슨 말이냐면 이스라엘이 어떻게 여기까지 왔는지 라합은 다 알고 있었어요. จากพระเจนาเมื่อสักครู่นะคะ คือราหับรู้หมดเลยค่ะว่าชาวอิสราเอลมาถึงที่ตรงนี้ได้อย่างไร 여호와께서 이 땅을 너희에게 주신 줄을 내가 아노라라고 말하고 있습니다. เธอกำลังพูดว่าดิฉันทราบแล้วว่าพระยาเวห์ประทานแผ่นดินนี้แก่พวกท่าน 이 당시 시대에는요 사람들 생각하기를 땅은 신이 주시는 거라고 생각했어요. คือคนสมัยนั้นนะคะทราบว่าแผ่นดินนี้ค่ะเป็นสิ่งที่พระเจ้าประทานให้ 그런데 이 땅을 지금 여호와께서 너희 이스라엘에게 준다 이 뜻이 뭐예요? แต่ว่าพระยาเวห์ประทานแผ่นดินนี้แก่พวกท่านคือกำลังหมายความว่าอะไรคะ 우리 가나안에서 믿고 있는 신보다 너희 이스라엘의 신 여호와 하나님이 더 강한 신이다, 참 신이다 하는 것을 알았다는 겁니다. เธอรู้ว่าแผ่นดินนี้ที่นับถือพระอยู่อะค่ะพระยาเวห์ทรงยิ่งใหญ่กว่าพระที่แผ่นดินนั้นนับถือ 그러니까 너무너무 무서운 거예요. 여호와 하나님이 더 강한 신이시니까 진짜 하나님이니까 그 하나님이 이 땅을 이스라엘 사람들한테 준다고 하니까 너무 무서워서 떨었던 겁니다. เธอก็เลยหวาดกลัวมากเพราะว่ารู้ว่าพระยาเวห์พระเจ้านะคะทรงยิ่งใหญ่กว่าพระที่พวกเขานับถือค่ะ 여러분 이건 진짜 놀라운 일입니다. ทุกคนคะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ใจมากค่ะ 라합이요. 이 하나님이 어떻게 이스라엘에게 행했는지 눈으로 본 적 있어요? คือราหับเห็นกับตาตัวเองไหมคะว่าพระเจ้าทรงทำอย่างไรกับอิสราเอล 캐 뭐 했어요? แค่อะไรคะ 그냥 듣기만 한 거예요. แค่ได้ยินค่ะ 그것을 듣고 믿었던 겁니다. ได้ยินสิ่งนั้นแล้วก็เชื่อค่ะ 그리고 확신했어요. แล้วก็มั่นใจมากค่ะ 그러니까 자기 목숨까지 걸었던 겁니다. ก็เลยยอมเสี่ยงถึงชีวิตของตัวเองค่ะ 그래서 자기의 왕을 배신하고 자기의 민족까지도 배신할 수 있었던 거예요. เลยสามารถที่จะทรยศก่อกบฏต่อประชาชนและแผ่นดินของตัวเองรวมถึงกษัตริย์แผ่นดินนั้นด้วยค่ะ 여러분 이스라엘 백성들은 어땠습니까? และแต่ว่าชาวอิสราเอลอะค่ะเป็นอย่างไรคะ 이스라엘 백성들은 다 봤잖아요. ชาวอิสราเอลเห็นกับตาตัวเองเลยใช่ไหมคะ 이집트에 10가지 재앙 내리는 거 다 봤잖아요.
เห็นทั้งหมดในตอนที่อียิปต์โดนภัยพิบัติ10ประการค่ะ 그리고 그것이 내리는 것을 직접 경험했잖아요. แล้วก็มีประสบการณ์เองเลยด้วยซ้ำค่ะ 홍해 바다가 갈라지는 것을 직접 눈으로 봤고 갈라진 홍해 바다를 건너서 왔잖아요. แล้วก็เห็นกับตาตัวเองเลยนะคะว่าแผ่นดินทะเลแยกแหวกออกแล้วก็เดินข้ามผ่านทะเลนั้นมาเองด้วยซ้ำค่ะ 그 광야에서 그 추운 광야에서 불기둥과 그 뜨거운 광야에서 구름 기둥으로 함께 해주시는 하나님을 직접 봤잖아요. และพวกเขาเห็นกับตาตัวเองค่ะว่าพระเจ้าทรงอยู่กับเขาผ่านเสาเมฆและเสาเพลิงที่นำทางเขาในถิ่นทุรกันดารค่ะ 근데 이스라엘 백성들은 어땠어요? แต่ว่าชาวอิสราเอลเป็นอย่างไรคะ 계속해서 하나님께 원망하고 하나님께 불순종했죠. ก็คือทั้งบ่นต่อว่าพระเจ้าและไม่เชื่อฟังพระเจ้ามาตลอดค่ะ 하나님께서 주신다고 약속하신 그 가나안 땅에 아 우리 들어가면 죽어요. 못 가요. 하고 들어가지 않았습니다. คือไม่เชื่อว่าแผ่นดินนี้ค่ะพระเจ้าจะประทานให้เขาพวกเขาบอกว่าเข้าไปไม่ได้เข้าไปแล้วพวกเราจะตาย 여러분 이스라엘 백성들 그 이스라엘 백성들은 직접 눈으로 보고 그리고 자기가 경험했는데 그럼에도 불구하고 이 라합이 더 풍부한 믿음을 가지고 있었다는 것을 우리는 알 수 있는 거예요. คือทำให้เรารู้ว่าชาวอิสราเอลค่ะถึงแม้จะเห็นปาฏิหาริย์ของพระเจ้ากับตาตัวเองนะคะแต่ก็ยังไม่เชื่อฟังแต่ราหับนะคะเพียงแค่ได้ยินเท่านั้นแต่ก็เชื่อแล้วเธอมีความเชื่อที่สมบูรณ์มากค่ะ 라합의 믿음은 이스라엘 백성의 믿음보다 더 큰 믿음을 가지고 있었던 겁니다. ราหับเพียงคนเดียวนะคะมีความเชื่อที่ยิ่งใหญ่กว่าชาวอิสราเอลทั้งหมดอีกค่ะ 우리는 어때요? แล้วเราเป็นอย่างไรคะ 우리는 이스라엘 백성보다 더 많은 증거를 봤잖아요. เราได้เห็นหลักฐานมากมายกว่าชาวอิสราเอลด้วยค่ะ 하나님 말씀대로 이스라엘 백성들이 하나님 말씀대로 심판받다가 하나님 말씀대로 다시 그 땅으로 돌아온 것을 우리는 봤잖아요. เราก็เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าชาวอิสราเอลได้รับการพิพากษาตามพระวจนะของพระเจ้าและกลับมาคืนสู่แผ่นดินเดิมของตัวเองตามพระวจนะของพระเจ้าค่ะ 여러분 우리는요 하나님 말씀대로 마지막 징조가 다 이루어진 것을 직접 보고 있는 시대에 살아가고 있잖아요. เรากำลังใช้ชีวิตอยู่ในสมัยที่เราเห็นหมายสำคัญสุดแห่งยุคสุดท้ายด้วยตาของเราเองแล้วค่ะ 정말 마지막 전쟁에 사용될 그 무기가 만들어진 시대에 그 무기가 있다는 것을 우리 눈으로 보고 있잖아요. 그 시대를 살아가고 있잖아요. เราเห็นกับตาตัวเองใช่ไหมคะว่าอาวุธนิวเคลียร์ที่เอาไว้สำหรับทำลายโลกยุคสุดท้ายอะค่ะมันเกิดขึ้นมาแล้วในยุคของเรา 근데 우리는 어떻게 살아갑니까? แล้วเราใช้ชีวิตกันอย่างไรอยู่คะ 하나님 말씀대로 우리 라합처럼 하나님 말씀대로 목숨을 걸고 있습니까? 아니면 이스라엘 백성처럼 하나님 말씀 우리 죽이려고 우리 힘들게 하려고 이 광야로 끌어냈습니까? 이렇게 원망하고 있습니까? คือเรากำลังใช้ชีวิตเหมือนราหับที่ยอมเสี่ยงชีวิตของตัวเองเพื่อพระวจนะของพระเจ้าอยู่ หรือว่ากำลังใช้ชีวิตเหมือนชาวอิสราเอลที่เอาแต่บ่นต่อว่าพระเจ้าว่าทำไมถึงนำฉันให้มาอยู่ในความยากลำบากแบบนี้ 하나님 나를 힘들게 하려고 하나님 나를 어렵게 하려고 이곳 태국에 오게 하셨습니까? ทำไมพระเจ้าถึงทรงนำให้ฉันมาเกิดในประเทศไทยซึ่งมีแต่ความยากลำบากแบบนี้ 하나님 나를 이렇게 힘들게 하려고 하나님 일꾼 삼으셨습니까? ทำไมพระเจ้าถึงทรงนำให้ฉันมาเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าซึ่งมีแต่ความยากลำบาก 이 구원받으니까 더 힘드네. พอได้รับความรอดแล้วมันเหนื่อยกว่าอีก 여러분 진짜 그렇습니까? ทุกคนเป็นแบบนี้จริงๆไหมคะ 하나님 없는 삶이 더 행복했습니까? ชีวิตที่ไม่มีพระเจ้าค่ะมันจะมีความสุขกว่าจริงไหมคะ 이스라엘 백성들은요 계속 불평하고 마치 이집트에 있었다면 더 행복했을 거라고 계속 하나님께 불평하고 원망했습니다. คือชาวอิสราเอลนะคะเอาแต่ไม่พอใจพระเจ้าเอาแต่บ่นว่าพระเจ้าเพราะคิดว่าอยู่อียิปต์เหมือนเดิมจะมีความสุขกว่าค่ะ 근데 우리 그리스도인도 이 구원받고 영혼 구원 받고 나서 몸의 구원이 이루어지기 전까지 우리에게도 고난이 있습니다. พวกเราคริสเตียนเองก็เหมือนกันค่ะเราได้รับความรอดทางจิตวิญญาณแล้ว แต่ว่าเรายังไม่ได้รับความรอดทางด้านร่างกายเราจึงยังมีความยากลำบากอยู่ค่ะ 마치 이스라엘 백성이 출애굽을 하고 나서
가나안 땅에 들어가기 전까지 광야의 길을 걸었던 것처럼 모든 그리스도인들에게 이 고난이 있어요. คือเหมือนกับที่ชาวอิสราเอลอพยพออกมาจากอียิปต์ก่อนที่จะมาถึงแผ่นดินคานาอันนะคะเขาก็พบเจอกับกระบวนการความยากลำบากในถิ่นทุรกันดารใช่ไหมคะคริสเตียนเราก็เหมือนกันค่ะเราก็จะมีความยากลำบากก่อนที่จะได้เข้าสู่แผ่นดินสวรรค์ 여러분 질문이 있습니다. มีคำถามมาถามทุกคนค่ะ 이 세상에 고난이 없는 사람이 있을까요? บนโลกใบนี้ค่ะมีใครที่ไม่ทุกข์ยากลำบากไหมคะ 마이미 ไม่มีค่ะ 없어요. ไม่มีค่ะ 나만 고난이 있는 게 아니에요. ไม่ได้มีแค่เรานะคะที่มีความยากลำบาก 우리 구원받은 사람이든지 구원받지 않은 사람이든지 모든 사람이 다 고난이 있습니다. ไม่ว่าจะเป็นคนที่ได้รับความรอดหรือคนที่ไม่ได้รับความรอดทุกคนล้วนมีความยากลำบากค่ะ 왜 그래요? ทำไมถึงเป็นแบบนั้นคะ 죄 때문입니다. เพราะบาปค่ะ 그리고 이 죄의 존재, 이 죄가 더 이상 사라지는 것, 그것은 마지막 심판 때잖아요. และบาปนี้ค่ะที่มันยังมีอยู่ค่ะมันจะหายไปโดยตลอดกาลในตอนที่โลกใบนี้ถูกพิพากษาใช่ไหมคะ 우리가 아직 영혼 구원 받았지만 몸의 구원이 이루어지기 전까지 우리 그리스도인들도 이 지옥까지는 않지만 그 죄가 있잖아요. คือเราได้รับความรอดจิตวิญญาณแล้วก่อนที่เราจะได้รับความรอดทางด้านร่างกายค่ะเรายังมีบาปอยู่ถึงแม้ว่าเราจะทำบาปแล้วเราจะไม่ตกนรกแล้ว แต่ว่า 아직 우리가 죄를 가지고 있잖아요. 죄성이 있죠. คือเรายังมีเชื้อบาปอยู่ธรรมชาติบาปอยู่ใช่ไหมคะ 그래서 우리는 그 죄와 싸워가잖아요. คือเราจะต้องต่อสู้กับมันค่ะ 여러분, 우리 모두는 세상에 있는 모든 사람들은요. 그래서 고난이 있는 겁니다. ทุกคนบนโลกนะคะล้วนมีความยากลำบากเป็นของตัวเองค่ะ 그런데 교회 안에는 뭐가 있어요? แต่ว่าในคริสตจักรมีอะไรอยู่ค่ะ 하나님의 보호하심, 하나님의 은혜가 있는 거예요. มีพระคุณของพระเจ้ามีการปกป้องคุ้มครองของพระเจ้าอยู่ค่ะ 이 라합을 보니까 우리 믿음보다도 더 좋은 것 같죠? พอดูราหับแล้วอะค่ะราหับมีความเชื่อที่ดีกว่าเราใช่ไหมคะ 라합은 하나님에 대한 경험도 없잖아요. 그냥 듣기만 했잖아요. 그런데도 자기 목숨을 건 거예요. ราหับนะคะไม่ได้มีประสบการณ์อะไรกับพระเจ้าเลยเพียงแค่ได้ยินเท่านั้น แต่ว่าเธอยอมเสี่ยงชีวิตของตัวเองเพื่อพระเจ้าค่ะ 여러분 확실한 믿음은요. 경험보다 더 확실한 믿음은 들음에서 하나님의 말씀을 들음에서 하나님의 말씀에서 생기는 거예요. คือมากกว่าประสบการณ์นะคะการได้ฟังพระวจนะของพระเจ้าได้ยินพระวจนะของพระเจ้าโดยตรงอะค่ะมันจะเกิดความเชื่อค่ะ 그리고요. 이 라합이 어리석은 선택을 했나요? คือราหับอะค่ะเลือกทางที่โง่เขลาหรือเปล่าคะที่เขาทำอยู่ 뭘 알았어요? เพราะเขารู้ว่าอะไรคะ 왕한테 걸리면 죽잖아요. คือถ้ากษัตริย์เยริโครู้เขาจะตายใช่ไหมคะ 안 걸리면 어떻게 돼요? 왕한테 안 걸리면 안 죽을까요? แต่ว่าถ้ากษัตริย์ไม่รู้เขาจะไม่ตายเหรอคะ 짰다이. จะตาย 왜요? เพราะอะไรคะ 하나님이 진멸하신다고 했잖아요. เพราะว่ายังไงพระเจ้าก็จะทำลายเมืองนี้อยู่แล้ว 그러니까 왕한테 걸려도 죽고 왕한테 안 걸려도 죽어요. คือถึงแม้ว่ากษัตริย์จะจับได้หรือจับไม่ได้ยังไงเขาก็ต้องตายค่ะ 근데 안 죽을 수 있는 방법이 뭐예요? แต่ว่าวิธีที่จะทำให้เธอไม่ตายคืออะไรคะ 하나님의 편에 서는 거예요. อยู่ฝ่ายพระเจ้าค่ะ 그래서 이 라합은요 가장 좋은 선택을 한 겁니다. ดังนั้นหญิงรหับคนนี้ค่ะเขาเลือกทางที่ดีที่สุดแล้วค่ะ 여러분 이 세상도요 저 세상도 여리고성처럼 하나님이 불로 심판하신다. 저 세상도 여리고성처럼 곧 멸망할 성 장망성입니다. บนโลกใบนี้ก็เหมือนกันค่ะเหมือนกับเมืองเยริโคเลยค่ะในสักวันหนึ่งก็จะต้องโดนพิพากษาถูกทำลายล้างค่ะ 그런데 이 기생 라합이 이렇게 말합니다. และราหับหญิงโสเภณีคนนี้พูดแบบนี้ค่ะ 자, 신명기 여기 말씀을 보겠습니다. เราจะดูพระวจนะตรงนี้นะคะ 자, 여호수아서 2장 12절 13절 말씀인데요. 같이 읽겠습니다.
โยชูวาบทที่2ข้อที่12-13เราอ่านด้วยกันนะคะ บัดนี้ขอท่านสาบานให้ดิฉันในพระนามพระยาเวห์ว่า ในเมื่อดิฉันได้แสดงความเมตตาต่อท่านแล้ว ท่านจะแสดงความเมตตาต่อครอบครัวของดิฉันด้วย และให้มีหมายสำคัญอันแน่นอนต่อกัน และขอไว้ชีวิตบิดามารดา พี่น้องชายหญิง และทุกคนที่เป็นของวงญาตินี้ 자, 그래서요. 뭐라고 얘기해 주냐면 너의 집에 붉은 줄을 달아라라고 말해 줍니다. และพูดต่อค่ะว่าให้ผูกเชือกได้ายแดงไว้ที่บ้านของเจ้า 이 붉은 집, 붉은 줄로 표시해 놓은 이 집안에 있는 사람들은 살려줄 것이다. คือบ้านที่มีสัญลักษณ์ผูกได้ายแดงไว้ที่บ้านนะคะจะเป็นบ้านที่รอดค่ะ 라합은 어떻게 했을까요? คิดว่าราหับจะทำอย่างไรคะ 라합은 자기 가족들을 이 집으로 모으는 거예요. ก็คือราหับนะคะจะรวบรวมสมาชิกครอบครัวของตัวเองนะคะมาที่บ้านหลังนี้ 이 집에 안 오면 어떻게 됩니까? ถ้าไม่มาที่บ้านหลังนี้จะเป็นยังไงคะ 죽는 거예요. ตายค่ะ 근데 이 라합 직업이 뭐예요? แต่ว่าอาชีพของราหับคืออะไรคะ 아빠한테 가서 얘기하면 아빠가 야 너는 오지도 마 우리 집에 오지도 마너 같은 애가 왜 우리 집에 와 그랬을지도 모릅니다. 이 창피한 직업을 가지고 있었잖아요. คือเพราะว่าราหับมีอาชีพที่น่าอับอายอยู่ใช่ไหมคะ ถ้าไปหาพ่อค่ะพ่ออาจจะแบบว่าจะมาที่บ้านเราทำไมไม่ต้องมาอย่างนี้เขาอาจจะพูดแบบนี้ได้ค่ะ 아빠가 싫어하니까 오지 말라고 했으니까 가지 말아야지. พ่อบอกว่าไม่ชอบก็เลยไม่ไปก็ได้ 꺼다이 마이카? 안 오면 어떻게 돼요? ถ้าไม่มาจะเป็นยังไงคะ 아빠가 안 좋아했지만 라합은 어떻게 했겠어요? ถึงแม้ว่าพ่อจะไม่ชอบแต่ราหับทำอย่างไรคะ 아빠 꼭 오셔야 돼요. ก็คือต้องเอาพ่อมาให้ได้ค่ะ 아빠 꼭 오셔야 돼요. พ่อต้องมาให้ได้ค่ะ 그래야지만 구원받을 수 있어요. มีเพียงวิธีนี้เท่านั้นถึงจะสามารถรอดได้ค่ะ 이 집에 들어오지 않으면 심판받고 멸망받습니다. 꼭 이 집에 들어와야 됩니다. ถ้าไม่มาที่บ้านหลังนี้ พ่อจะพังพินาศถูกทำลายมาที่บ้านนี้ให้ได้ 부모님이 좋아하지 않아도 얘기해야 돼요, 안 해야 돼요? ถึงแม้ว่าพ่อแม่จะไม่ชอบแต่เราควรที่จะพูดหรือไม่ควรพูดค่ะ 이야기해야 되는 거예요. ต้องพูดค่ะ 여러분, 이 붉은 줄이 뭡니까? แล้วเชือกด้ายแดงนี้มีสัญลักษณ์ถึงอะไรคะ 이 붉은 줄이 뭐예요? เชือกด้ายแดง 르아, เลือด 크라이, เลือดใครคะ 프라이 예수. พระเยซูค่ะ 바로 예수님을 나타내는 거예요. ปรากฏให้เห็นถึงพระเยซูค่ะ 자, 여기 여리고성이 다 무너지고 있잖아요. ตอนนี้เมืองเยริโคกำลังพังพินาศใช่ไหมคะ 그런데 이 붉은 줄이 내려와 있는 이 라합의 집은 멀쩡한 거예요. แต่ว่าเชือกด้ายแดงที่ผูกไว้ที่บ้านของราหับอะค่ะ 여러분, อยู่สมบูรณ์ค่ะ 이 집은 뭡니까? แล้วบ้านหลังนี้เปรียบเหมือนอะไรคะ 크리스타짝. คริสตจักรค่ะ 바로 크리스타짝을 통해서 예수님의 보혈의 피를 알게 되는 거잖아요. ผ่านคริสตจักรอะค่ะถูกคุ้มครองปกป้องไว้ด้วยเลือดของพระเยซูคริสต์ค่ะ 여러분, 우리 다음 주에 전도 집회가 있습니다. ในอาทิตย์หน้านะคะจะมีสัมมนาพระคัมภีร์ค่ะ 이 교회 안에 들어와야지만 구원받는 거예요. ต้องเข้ามาในคริสตจักรนี้เท่านั้นถึงจะได้รับความรอดค่ะ 교회가 뭐예요? คริสตจักรคืออะไรคะ 구원받은 사람들의 모임이잖아요. สถานที่ที่คนที่รับความรอดรวมตัวกันใช่ไหมคะ 맞습니까? ใช่ไหมคะ 구원받는 모임에 들어와야지만 심판받지 않는 거예요. ต้องมาสถานที่ที่มีการได้รับความรอดเท่านั้นถึงจะไม่ได้รับการพิพากษาค่ะ 이 말씀, 이 교회 안에 들어오기 위해서는 바로 하나님의 말씀이 전해지는 교회에 와야 되는 거예요. คือคริสตจักรอะค่ะเป็นสถานที่ที่ประกาศพระวจนะแห่งความรอดของพระเจ้าใช่ไหมคะเขาก็ต้องเข้ามาที่คริสตจักรเพื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าค่ะ 엄마가 싫어, 관심 없어. แม่ฉันไม่ชอบแม่ฉันไม่มีความสนใจ 오케이, 엄마가 싫대요. 마이 뺀라이, 타이마이카. แม่ไม่ชอบงั้นก็ไม่เป็นไรได้ไหมคะ 친구가 싫어, 관심 없어. 그러면 멸망받아도 됩니까? เ
เพื่อนไม่ชอบงั้นก็ไม่เป็นไร ถ้าอย่างนั้นปล่อยให้เพื่อนพังพินาศถูกทำร้ายอย่างเงี้ยได้ไหมคะ 아니다. 이 책임이 우리에게 있는 겁니다. เรามีความรับผิดชอบในเรื่องนี้อยู่ค่ะ 라합이 이 붉은 줄이 있는 이 집에 들어와야지만 살 수 있습니다. 라합은 용기를 내서 말해야 돼요. 그게 라합의 책임이에요. คือเป็นความรับผิดชอบของราหับจะต้องมีความกล้าหาญที่จะพูดว่าต้องมาที่บ้านหลังนี้ที่มีเชือกด้ายแดงผูกอยู่ถึงจะรอด 여기 들어오지 않으면 다 멸망 심판입니다. ถ้าไม่เข้ามาที่นี่พังพินาศทั้งหมดค่ะ 우리도요. 라합 같은 믿음을 우리도 가져야 될 겁니다. คือเราจะต้องมีความเชื่อแบบราหับค่ะ 여러분 이 세상도 이제 심판받고 멸망할 곳이잖아요. และบนโลกใบนี้ค่ะ ก็เป็นสถานที่ที่จะได้รับการพิพากษาต้องถูกทำลายลงใช่ไหมคะ 내 사랑하는 가족들이 거기에 있어도 있으면 안 되잖아요. คือจะปล่อยให้ครอบครัวของเราอะค่ะอยู่ไปอย่างนั้นไม่ได้ใช่ไหมคะ 내 사랑하는 친구가 거기 있으면 안 되잖아요. เราจะปล่อยให้เพื่อนที่เรารักอยู่แบบนั้นไม่ได้ใช่ไหมคะ 여러분 가장 좋은 선택이 뭡니까? ทางเลือกที่ดีที่สุดคืออะไรคะ 하나님의 편에 서는 거예요. ยืนอยู่ฝ่ายพระเจ้าค่ะ 여리고 왕 편, 세상의 편에 서는 게 아니라 하나님의 편에 서는 거예요. ไม่ใช่อยู่ฝ่ายกษัตริย์เยริโคแต่ต้องอยู่ฝ่ายพระเจ้าค่ะ 여러분 세상도 힘들어요. คือในโลกอะค่ะมันยากลำบากค่ะ 교회도 힘들기도 하죠. อยู่ในคริสตจักรมันก็ยังมีความยากลำบากค่ะ 하지만 세상은 더 힘들고 고통스러운 곳이에요. แต่ว่าโลกนะคะเป็นสถานที่ที่มีความเจ็บปวดทุกข์ทรมานมากยิ่งกว่าค่ะ 교회로 정말 하나님의 사랑이 있는 교회로요. 이번 전도 집회에 사랑하는 이들을 초대했으면 좋겠습니다. 라합처럼요. ก็อยากให้ทุกคนนะคะชวนเหมือนกับราหับค่ะที่ว่าเชิญชวนครอบครัวให้มาในคริสตจักรซึ่งมีความรักของพระเจ้าอยู่ค่ะ 기도하겠습니다. อธิษฐานร่วมกันค่ะ 우리를 사랑하시는 하나님 아버지 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงรักเรา 라합이 자기의 사랑하는 가족들을 인도한 것처럼 저희도 사랑하는 가족들, 사랑하는 사람들을 하나님께로 인도할 수 있도록 도와주시옵소서. เหมือนกับที่ราหับยอมให้พระเจ้าทรงนำให้ครอบครัวมาอยู่ในความรอดขอพระเจ้าทรงช่วยให้เรานำครอบครัวเรามาอยู่ถึงความรอดได้ด้วยเถิด 기생이었고 가나안 사람이었지만 참으로 그 이름이 빛나는 이름이 되었습니다. ถึงแม้ราหับจะทำอาชีพโสเภณีซึ่งเป็นอาชีพที่น่าอับอายแต่ชื่อของเธอได้กลายเป็นชื่อที่เปล่งประกาย 우리도 참으로 많은 영혼들을 주님께로 이끌어 빛나는 이름이 되도록 도와주시옵소서. ขอพระเจ้าทรงช่วยให้ชื่อของเราเป็นชื่อที่นำผู้คนบนโลกนี้มาสู่พระเจ้า 다음 주에 대구교회 형제 자매님들이 복음을 전하기 위해서 오십니다. ในสัปดาห์หน้าทีมภารกิจจากคริสตจักรแทกูจะมาประกาศข่าวประเสริฐให้กับคนไทย 안전하게 모든 일정을 마치고 돌아가시도록 하나님께서 인도하여 주시옵소서. ขอพระเจ้าทรงนำการเดินทางของพี่น้องทีมพันธกิจให้จบเสร็จสิ้นด้วยดีด้วยเถิด 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. เราอธิษฐานในนามของพระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักเรา อาเมน 아멘.